อุ๊ยตอนนี้นะทุกคนนะครับมันขึ้นเหมือนจะเหมือนฝนจะตกเลยนะครับมันคือจริงๆนะเราไม่ได้พูดเล่นพูดจริงนะครับมันคือเหมือนฝนกำลังจะตกเลยอ่ะมันเหมือนมันคือแบบเหมือนสภาพอากาศเหมือนกำลังจะมีฝนตกเลยอ่ะดูว่าฝนจะตกไหมก็คือต้องดูว่ามันคืนหนักแค่ไหนถ้ามันคืนแบบสีเทาๆมันก็อาจจะฝนตกไม่แรงมากถ้าคืนน้อยๆอาจจะตกไปปล่อยแต่ถ้ามันคืนแบบโอ้โหแบบมืดไปเลยแบบว่ามันอยู่กลางหัวแบบเหมือนรู้สึกทำให้เรามืดแบบรู้สึกไปได้เยอะอะนั่นคือเป็นพายุของจริงนะครับยิ่งมันคืนมันมืดเท่าไหร่มันก็จะทำให้เกิดเรื่องของสภาพอากาศที่รุนแรงฝนตกหนักจากที่เราผ่านจากที่เราที่รอดแผ่นดินไหววันที่28ที่ผ่านมาได้นะครับนี่ก็เป็นวันที่22ของหน้าร้อนของประเทศไทยอากาศจะยังหนาวต่อไปนะยังไม่มีทีท่าว่าจะอุ่นขึ้นเลยอุณหภูมิแสดงเป็นติดลบ12และเมื่อใดจะกลับมาอุณหภูมิปกติรอให้มันกลับมาดูสิว่าอุณหภูมิเมื่อไหร่จะกลับมาเป็นอุณหภูมิที่ร้อนปกตินะครับเพราะวันนี้จะไม่ร้อนมากจะว่างวันนี้ไม่ค่อยมีแดดเลยตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงเช้านะครับวันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับวันนี้ดวงอาทิตย์จะตกช้าหน่อยนะครับวันนี้ดวงอาทิตย์จะตกประมาณ6:49นะครับวันนี้อาทิตย์ขึ้นก็จะขึ้นเวลา6:35นะครับตอนนี้บรรยากาศในประเทศไทยตอนนี้นะครับดูมันคืนไม่ใช่ไม่หนักแต่ก็ต้องเตรียมตัวที่จะรับมือฝนชุดพายุฤดูร้อนได้เลยพายุฤดูร้อนนี้อาจสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ถ้าหากลมแรงซึ่งดีที่มันอยู่ห่างพอนะครับแผ่นดินไหว8.2นะครับขนาดนั้นอ่ะแผ่นดินไหวขนาดนั้นโอ้โหขนาดเราอยู่ไกลประมาณ 1,020 ถึง 1,040 กิโลเมตรและยังได้รู้สึกถึงขนาดของแผ่นดินไหวของจริงเลยทุกคนใช่มันแรงมากๆนะครับสามารถเขย่าบ้านเรือนถ้าอยู่ใกล้อาจทำให้บ้านเรือนพังภายในเวลาที่รวดเร็วแต่ถ้าเราอยู่ไกลพออาจจะแรงก็จะลดลงนะครับแผ่นดินไหว8.2เนี่ยกรุงเทพยังรับรู้ได้ขนาดหลอดไฟกรุงเทพยังโยกแต่โชคดีที่ไม่ถึงกับตกลงมาใส่หัวใครไม่งั้นคงจบไม่สวยแน่ๆแหละถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากกำลังใจกดซับสไครบ์และเป็นกำลังใจกับการเยี่ยนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดใหม่ของเราเลยขอบคุณครับซึ่งหลังจากแผ่นดินไหวมาก็เกิดปรากฏการณ์ดวงจันทร์บางดวงที่ดีแล้ววันนี้ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนในกรุงเทพด้วยมีโอกาส60ขึ้นไปจะเกิดพายุฤดูร้อนได้ขอบคุณครับ